การเริ่มใช้งานเราเตอร์ Huawei eKit Optic FG736 ก็ง่ายมากครับให้คุณเสียบสายแลนก่อนเลยจริงๆเสียบก่อนเสียบหลังก็น่าจะไม่ต่างกันผมเสียบก่อนเพื่อความเรียบร้อยนะครับเสียบที่พอร์ตที่1ก็แล้วกันนะครับตัวนี้เป็นสายแลนจากเราเตอร์หลักของผมเป็นอัพลิงก์นะแล้วผมก็จะเอาสายที่เป็นสายไฟอะแดปเตอร์นะครับมาเสียบกับ power แบบนี้นะครับสังเกตดูตอนนี้เขาเริ่มบูตแล้วเป็นไฟสีแดงเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับใช้เวลาบูตประมาณเกือบ2นาทีนะครับไฟจากสีแดงจะเปลี่ยนเป็นสีขาวรอสักพักหนึ่งก็จะมี Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi เริ่มต้นของ Huawei eKit ตัวนี้โผล่ขึ้นมาจะเป็น Huawei UZ ใหญ่ F4 นะครับมาดูด้านหลังนิดนึงว่าเขาตรงกันไหมด้านหลังก็จะเป็นข้อมูลที่อยู่ตรงนี้นะครับส่วนรหัส Wi-Fi ก็ตามนี้คุณจะต้องเชื่อม Wi-Fi ตัวนี้จริงๆแล้วสามารถเชื่อม Wi-Fi แล้วใช้งานได้เลยมันง่ายอย่างนี้เลยนะครับเขา Auto Sensing ก็คือเขาจะหาพอร์ตอัพลิงก์อัตโนมัติแล้วออกเน็ตให้เองนะครับตัวนี้เป็นออโต้เลยนะคุณก็เชื่อมต่อครับแล้วก็กรอกรหัสผ่านซึ่งอยู่ด้านหลังตัวนี้นะครับพอกรอกรหัสผ่านเสร็จแล้วก็กดเข้าร่วมครับเหมือนเราเชื่อมต่อ Wi-Fi ปกตินะครับโอเคมาแล้วครับแป๊บเดียวก็เชื่อมต่อได้แล้วลองดู IP ที่ได้นิดนึง IP ที่เราเตอร์ Huawei eKit แจกมาก็จะเป็นวง 192.168.101.2 Gateway Router ตัวนี้ก็จะเป็น 192.168.101.1 นะครับ 101.1 ก็คือ IP ของ Huawei eKit รุ่นนี้นะครับตอนนี้ผมก็ติดปัญหานิดนึงคืออินเทอร์เน็ตที่บ้านของผมเนี่ยยังความเร็วไม่ถึง1 กิกเลยนะครับอาจจะต้องใช้วิธีอื่นในการทดสอบอาจจะเป็น Copy ไฟล์หรืออย่างอื่นแทนนะครับเบื้องต้นพามาให้ชมวิธีการเชื่อมต่อแล้วก็วิธีใช้งานดูว่าเขาสัญญาณแรงแค่ไหนไกลแค่ไหนนะครับหลังจากเชื่อมต่อแล้วมาทดสอบกันนิดนึงผมเอาง่ายเลยนะผมเปิด YouTube เลยนะครับนี่นะสังเกตดูเข้าโหลดเร็วมากเลยนะครับเนื่องจากว่าเป็น Wi-Fi ความเร็วสูงนะเดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปดูนะครับปุ๊บปั๊บเลยนะครับถือว่าเร็วมากนะครับลองกดเลยครับสังเกตดูดีเลย์จะน้อยมากนะครับความเร็วในการคุยกันระหว่างมือถือกับเราเตอร์เนี่ยจะค่อนข้างเร็วนะครับปุ๊บปั๊บโหลดปุ๊บขึ้นปั๊บเลยจะลองกดตัวนี้นะครับเนี่ยครับมันปุ๊บปั๊บแล้วมันคุยกันแล้วมันโหลดเสร็จเลยลองทดสอบเล่นเกมฟรีไฟล์นะครับปกติแล้วฟรีไฟล์มันจะหน่วงนิดนึงกรณีที่อินเทอร์เน็ตเขาความเร็วไม่มากนะมาดูกันว่าการใช้งานเราเตอร์ตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับปกติแล้วอินเทอร์เน็ตบ้านเราเนี่ยถ้าเป็นไฟเบอร์ออปติกเร็วอยู่แล้วส่วนใหญ่จะมาติดที่การคุยสัญญาณ Wi-Fi นะครับซึ่งมาดูกันว่าสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างลองเลยครับก็รู้สึกสมูทนะเร็วดีด้วยนะครับก็เร็วดีครับเอฟเฟกต์มาเร็วแล้วก็หน่วงไม่มีเลยการโหลดอาวุธเนี่ยครับสังเกตดูด้านข้างในการโหลดอาวุธมันจะเร็วขึ้นเยอะนะครับการดึงอาวุธเข้าซองการเก็บอาวุธของตัวละครมันจะเร็วปุ๊บพับปุ๊บพับเร็วขึ้นเห็นได้ชัดเลยเมื่อเทียบกับเล่นอินเทอร์เน็ตช้านะครับก็ถือว่าเยี่ยมในมุมผมเนี่ยชัดเจนเลยผมเล่นเทียบกันบ่อยนะครับก็รู้สึกว่าค่อนข้างเร็วนะครับปืนผมแรงซะอย่างนะครับเหมือนเลือดจะหมดลุยกันต่อครับผมได้ปืนใหม่ละนี่ปืนนี้สุดยอดครับขอพักแป๊บหนึ่งนะครับโอเคพร้อม ข
ถือว่าปืนเราเจ๋งกว่าครับไปต่อครับโอเคปืนเราเจ๋งกว่าแน่นอนไปต่อครับโดนหัวนะครับโอเคประมาณนี้ครับถือว่าเราเตอร์เร็วได้เปรียบตัวนี้เร็วมากๆในการคุยกันระหว่างเราเตอร์กับส่วนที่เป็นอุปกรณ์เรามือถือเวลาเล่นเกมเนี่ยไม่มีแหลกแน่นอนครับถือว่าเยี่ยมจริงๆนะครับเราเตอร์หัวเว่ย Wi-Fi 7 จุดนี้จะเน้นจ่ายสัญญาณในแนวราบนะครับผมลองทดสอบจ่ายสัญญาณในแนวราบเนี่ยผมอยู่อีกห้องนึงนะตอนนี้ผนังกั้นอยู่จะกั้นประมาณ2ชั้นหนาๆเลยนะครับส่วนที่เป็น Wi-Fi 2.4 ก็ทะลุไปแล้วนะครับทะลุทะลวงทั้งที่อยู่ห้องที่3นะถือว่าเยี่ยมเลยนะครับผมสังเกตเห็นตัวเลข6เล็กๆอยู่บริเวณสัญญาณ Wi-Fi นะครับก็เลยอยากรู้ว่ามันคืออะไรไม่ค่อยสังเกตลองกดเข้ามาดูครับสังเกตดูตัวนี้เขาวิ่งที่เทคโนโลยี Wi-Fi 6 นะเหมือนจะไปไม่ถึง7นะครับมือถือผมยังรับ6ได้อยู่เลยแล้วก็เป็นการเชื่อมต่อที่ความเร็ว 2.4 กิก2,400 เมกะบิตเปอร์เซกนะครับถือว่าเยี่ยมสัญญาณแรงยอดเยี่ยมนะครับความปลอดภัยที่อยู่แล้วก็เราเตอร์ก็ตามนี้ยืนยันว่าเชื่อมต่อเราเตอร์หัวเว่ย eKit รุ่นนี้อยู่นะครับคุณสามารถเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi รหัสผ่านแล้วก็รหัสเครื่องของเราเตอร์หัวเว่ย eKit Wi-Fi 7 รุ่นนี้ได้ง่ายๆนะครับวิธีแรกก็คือคุณสามารถที่จะสแกนด้วยมือถือหรือแท็บเล็ตก็แล้วแต่สามารถที่จะเข้ามาที่เว็บไซต์แล้วก็ตั้งค่าได้เลยตัวนี้เป็น QR code ที่สามารถสแกนแล้วขึ้นเว็บได้เลยนะครับเป็นเว็บตั้งค่านะคุณสามารถสแกน QR code ด้านหลังแบบนี้ได้เลยเขาจะวิ่งไปยังเว็บตั้งค่านะครับเป็น 192.168.1.1.1 นะผมจะสแกนครับพอสแกนเสร็จแล้วก็จะต้องใส่ลายนิ้วมือครับล็อกอินปกตินะครับเขาก็จะวิ่งเข้าไปยังเว็บตั้งค่านะครับตัวนี้ก็จะเป็นเว็บตั้งค่าสังเกตดูตรงนี้เขาจะวิ่งเข้ามาเลยก่อนอื่นคุณจะต้องเชื่อมต่อ iPad กับ Wi-Fi ที่เราเตอร์หัวเว่ย eKit จ่ายออกมาก่อนนะครับพอเชื่อมเสร็จแล้วเขาก็จะวิ่งไปยัง IP ของเราเตอร์ก็คือ Gateway นั่นเองนะครับหลังจากนั้น Username ก็สามารถล็อกอินตามด้านหลังตัวนี้จะเป็น root นะครับที่เขาเขียนไว้ตรงนี้ลองดูใกล้ๆนะครับเป็น root แล้วก็ password ลองดูตรงนี้นะคุณก็เอามาล็อกอินเดี๋ยวผมจะลองล็อกอินให้ชมนะครับตอนนี้ผมก็ใส่รหัสไปแล้วนะครับเราจะล็อกอินเข้าเว็บตั้งค่ากันโอเคไม่บันทึกนะครับไม่ใช่ตอนนี้เข้ามาแล้วสามารถที่จะออโตเมติกอัปเกรดได้นะครับผมไม่ออโตเมติกนะยังไม่ต้องนะครับเขาก็จะเข้ามาเว็บการตั้งค่าซึ่งค่อนข้างชัดเจนเลยว่าเหมือนกับเว็บตั้งค่าเราเตอร์ดีๆนี่เองทั่วๆไปก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้มีหลายยี่ห้อที่เป็นสีเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อ Huawei เทมเพลตแบบใหม่เขาจะเป็นลักษณะนี้เห็นไอคอนด้วยสามารถเลือกได้เลยว่าจะเข้าไปตั้งค่าอะไรนะครับสามารถที่จะตั้งค่าผ่านแท็บเล็ตก็ได้หรือคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับเช่นเดียวกันถ้าคุณทำในคอมพิวเตอร์ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้แหละนะครับผมต่อโน้ตบุ๊กกับเราเตอร์ Huawei eKit Wi-Fi 7 ตัวนี้แล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นผมก็ล็อกอินเข้ามาผมจะแพนกล้องให้ดูแล้วก็ล็อกที่ตรงนี้นะครับตอนนี้ผมใช้วิธีเปิด Google Chrome แล้วก็เข้ามาที่ IP 192.168.101.1 ซึ่งเขาระบุด้านหลังเราเตอร์ตัวนี้อยู่แล้วนะครับคุณสามารถดูด้านหลังตรงนี้ได้เลยพอ browse เข้ามาเสร็จแล้วก็จำเป็นจะต้องล็อกอินนะครับผมก็จะกรอกเข้าไปตรงนี้เลยนะครับใส่รหัสเสร็จแล้วก็ล็อกอินครับ
เขาก็จะเข้ามาหน้าที่เป็นเว็บคอนโซลหรือการตั้งค่าผ่านเว็บสำหรับเราเตอร์ตัวนี้นะครับเราเตอร์ Huawei eKit Wi-Fi 7 นะครับเป็นรุ่น eKit Optic นะครับผมก็จะตั้งเราเตอร์ไว้ด้านล่างเรามาดูรายละเอียดกันนะครับรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนแล้วดูง่ายนะแต่อาจจะดูเยอะกับหลายๆคนที่เป็นมือใหม่นะครับเขาก็จะมีชื่อรุ่นนะครับปุ่มล็อกเอาท์อยู่ด้านบนสังเกตส่วนรอบข้างก่อนว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับโอเคถัดมาครับเรามาไล่ดูทีละเมนูเลยตัวนี้เป็นเมนูอินเทอร์เน็ตนะครับสามารถตั้งค่ารับ DHCP หรือจะฟิก IP หรือจะเป็น PPOE mode นะครับก็สามารถเลือกได้หลายๆคนก็เคยใช้เป็น PPOE mode ก็คือใส่ username password ตรงนี้ได้เลยนะครับถัดมาดูตรงนี้ครับตอนนี้ระบบตั้งค่าเป็น dual band steering ก็คือการจับอัตโนมัติชื่อเดียวกันเป็น2คลื่นผมปิดเขาก็จะมีแยกชื่อได้นะครับผมสามารถแยกชื่อเป็นคลื่น 2G หรือคลื่น 5G ได้นะครับเพราะว่าบางทีอุปกรณ์มันไม่รองรับถ้าเราเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่รองรับได้แค่ 2.4 กล้องบางชนิดเขาจะไม่สามารถเชื่อมต่อได้บางทีเขาจะเร่งไปคุย 5G นะครับอัตโนมัติแบบนี้เขาไม่ผ่านนะครับก็จำเป็นจะต้องแยกถ้าแยกก็ต้องเป็นแยกชื่อแบบนี้แล้วแยกรหัสผ่านนะครับแล้วแต่ชอบเลยผมก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นHuawei 7สั้นๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็รหัสผ่านจะเปลี่ยนใหม่นะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นตัวที่จำได้ง่ายๆแบบที่ผมใช้ตัวนี้เป็นชั่วคราวนะครับลองทดสอบถ้าเกิดว่าไม่ติดอะไรก็ง่ายดีจำง่ายด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็แอพพลายไปตอนนี้โน้ตบุ๊กจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ชื่อเดิมไม่ได้แล้วนะครับเขาจะต้องมีชื่อ Huawei 7 ตัวนี้ขึ้นมานะครับหลังจากนั้นก็ใส่รหัสผ่านที่เราเพิ่งตั้งเข้าไปตอนนี้คอมพิวเตอร์ผมก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวใหม่ Huawei 7 เรียบร้อยแล้วนะครับข้อมูลก็ตามนี้เป็น Wi-Fi 6 นะครับสามารถที่จะมาลองรีเฟรชกันนิดนึงว่าเข้าได้ไหมนะครับก็น่าจะเข้ามาตามปกติโอเคเข้ามาแล้วนะครับมาดูเมนูเดิมครับเป็น Wi-Fi เขาเปลี่ยนชื่อหรือยังตอนนี้เปลี่ยนเป็น Huawei 7 แล้วนะครับถัดมาในส่วนของมอก็คือการตั้งค่ารายละเอียดนะครับตัวนี้จะเป็นข้อมูลของอุปกรณ์นะการใช้งาน CPU นะครับแล้วก็ข้อมูลอื่นๆเป็นรุ่น eKit Optic FG736 นะครับแล้วก็ WAN Information ข้อมูลขา WAN ไปยังเราเตอร์บ้านนะครับ WAN Information แล้วก็ Wireless Information ตัวนี้ก็เป็นข้อมูลของคลื่น5 กิกข้อมูลของคลื่น 2.4 กิกนะครับเป็น Channel ของเขาที่เขาปล่อยสัญญาณ Home Network อันนี้ก็เขาพยายามสแกนเครื่องที่อยู่ในเน็ตเวิร์กนะครับมาดูเรื่องของ Wi-Fi นิดนึงตัวนี้เราสามารถตั้งค่าเชิงลึกที่นี่ได้เลยนะครับกรณีที่คุณต้องการตั้งค่าลึกๆก็ต้องตั้งค่าตรงนี้นะครับเขาจะสามารถเลือก Channel ได้เลือกคลื่นสัญญาณที่จ่ายได้นะครับถัดมา Wi-Fi Coverage Area ครับเป็นการตั้งรหัสผ่านเราตั้งไปแล้วนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็น MLO ตัวนี้เป็น default ไปแล้วก็ Automatic Wi-Fi Shutdown กรณีที่เป็นกลางคืนให้ Shutdown อะไรวันนี้ก็ไม่ต้องครับแล้วก็ Multi IP กรณีที่เราจะทำ Mesh นะครับส่วน Network LAN IP เป็น default ครับ 128.101.1 อันนี้เป็น IP ของตัวเราเตอร์ Huawei นะเป็น Gateway ครับจ่าย IP ตั้งแต่เบอร์2ถึง254นะครับแล้วก็จะคลาย IP ทุก3วันนะครับก็ประมาณนี้นี่เป็นฟังก์ชันพื้นฐานก็ได้นะไม่ต้องปรับนะครับส่วน IPv6 IPv6 ไม่ได้เปิดครับ DDNS ฟังก์ชันก็มีแต่ไม่ได้สร้างนะครับไม่ได้ใช้ UPnP อันนี้ไม่ได้ใช้ครับแล้วก็ถัดมา Security ตัว Wi-Fi MAC Address Control อันนี้ไม่มีบล็อกนะครับสามารถบล็อกได้เลยบล็อก MAC Address ได้นะครับ Firewall Config เราเปิด Firewall อัตโนมัติไว้ไม่เป็นไรไม่ต้องปิดก็ได้ดีกว่านะครับเผื่อจะโดนปิงโดนยิงนะครับแล้วก็ถัดมา Parent Control เราสามารถที่จะสร้างการบล็อกได้นะครับบล็อก Template บล็อก MAC อะไรพวกนี้นะครับบล็อก IP อันนี้ก็น่าจะได้นะครับเป็น Device Description แล้วก็ Binding Template สามารถที่จะเอา Template มาใช้งานได้นะครับแล้วก็ถัดมา DMC สามารถสร้าง DMZ ได้กรณีที่เป็นคนที่ใช้งาน Network ก็เอา DMZ เอาไว้วางเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วถัดมา IPv4 Port Mapping อันนี้ก็ map port ได้ทำ port forward ได้นะครับแล้วก็ Port Trigger Config
ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเราอ่านดูนะอันนี้ผมก็ยังไม่เคยใช้นะครับ device access control ก็คือสามารถปิดสวิตช์บางอย่างปิด telnet นะครับตอนนี้ปิดอยู่นะแล้วก็ปิดหรือเปิด secure shell ก็ได้นะครับ Wi-Fi service ก็คือเปิดเว็บเบราว์เซอร์ให้ access ตัวนี้ก็เป็นการตั้งค่าความปลอดภัยเพื่อไม่ให้สามารถ access เว็บตั้งค่าได้จากภายนอกนะครับถัดมา PSK crack นะครับตัวนี้เป็นการ defense กรณีที่จะให้มีการตรวจสอบความปลอดภัยมากขึ้นนะครับถัดมา System Management ครับโอ้โหตัวนี้เยอะเลยนะครับเป็นฟังก์ชันของเขาที่มีค่อนข้างเยอะตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยใช้ครับสามารถที่จะใช้งานได้มีรองรับนะสำหรับคนที่ใช้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ Service Provider Remote Management Platform อันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้นะครับเขาโปรไวด์มาให้เผื่อกรณีที่จะต้องการใช้งานขั้นสูงนะครับซอฟต์แวร์อัปเกรดจริงๆอัปเกรดออนไลน์ก็น่าจะดีกว่านะครับ Account Management ตัวนี้เป็นพาสเวิร์ดในการล็อกอินเข้าใช้งานเมื่อสักครู่ที่เป็นพาสเวิร์ดด้านหลังนะต้องใส่พาสเวิร์ดเก่าก่อนแล้วก็เปลี่ยนเป็นพาสเวิร์ดใหม่นะครับถัดมา Time Setting ตั้งค่าตัวนี้เป็นตั้งค่าผ่าน NTP พอเราเสียบสายขาแวนปุ๊บเนี่ยเขาก็จะวิ่งออกซิงค์ไทม์โซนกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับที่เขาตั้งค่าเอาไว้แล้วเขาจะปรับเวลาอัตโนมัตินะครับถัดมาเป็น Backup and Recovery ครับการ Backup ROM Backup การตั้งค่าที่เราตั้งค่าเอาไว้ Backup ไว้เพื่อความปลอดภัยถึงเวลาก็ Restore ง่ายกว่านะครับถัดมาเป็นเรื่องของ Indicator Status ก็คือไฟครับจะให้ปิดไฟสีขาวด้านหน้าหรือเปล่านะครับผมก็ไม่ปิดนะเป็นไฟสถานะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถัดมา Security Self Check เพื่อความปลอดภัยลองเช็คความปลอดภัยของเราเตอร์ตัวนี้สักนิดนึงว่ามีจุดไหนที่ควรจะปรับปรุงหรือเปล่านะครับเรื่องของ Secure Shell เรื่องของ Port Mapping นะครับบางอย่างที่เขาเปิดเอาไว้นะครับแล้วก็สุดท้าย Maintenance Diagnostic นะครับจะเป็นเรื่องของการเข้ามาอ่านค่าต่างๆมีใครใช้ผิดประเภทหรือเปล่า Access Point Log Firewall Log นะครับจะได้ดูความเคลื่อนไหวในเชิงความปลอดภัยมีคนยิงเข้ามาหรือเปล่านะครับแล้วก็มี False Info Collect มีอะไร Error ไหมนะครับ Remote Mirror อันนี้ก็ลองดูนะครับเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาต่างหากไม่ค่อยได้ใช้นะครับการตั้งค่าเราเตอร์หัวเว่ย eKit Optic รุ่น FG736 ก็เท่านี้ครับดูเหมือนมีเยอะนะแต่ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับปกติแล้วไม่ต้องตั้งค่านะให้เป็นค่า default ก็ได้คุณเปลี่ยนแค่ชื่อ SSID Wi-Fi แล้วก็รหัสผ่านก็พอนะครับหรือจะเปลี่ยนรหัสผ่านของการเข้าเว็บตั้งค่าด้วยก็ดีนะครับเท่านี้เองการตั้งค่าก็เสร็จแล้วที่เหลืออยู่ก็เป็นการใช้งานครับจากการทดสอบแล้วก็ใช้งานมาหลายๆรูปแบบทั้งทดสอบข้ามชั้นแล้วก็ทดสอบ Copy ไฟล์ทดสอบสัญญาณก็รู้สึกว่าสัญญาณ Wi-Fi 7 หรือ Wi-Fi 5 กิกเนี่ยเขาทำงานได้ดีเร็วดีนะครับโดยเฉพาะแนวราบเนี่ยเร็วมากๆแต่ถ้าแนวดิ่งเนี่ยได้3ชั้นโดยประมาณอาจจะ2ชั้นครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคเหมาะสำหรับบริเวณที่มีการชนกันของสัญญาณเยอะๆนะครับชนกันของคลื่นสัญญาณ 2.4 ก็สามารถที่จะตอบสนองได้ดีทำงานได้ดีนะส่วนการชนกันของสัญญาณ5กิกเนี่ยคิดว่าไม่น่ามีปัญหาส่วนใหญ่เขาทำงานได้ดีอยู่แล้วนะครับก็อย่างที่ผมทดสอบไปถือว่าเยี่ยมมากเราเตอร์หัวเว่ย Wi-Fi 7 ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆครับออกแบบมาได้ล้ำแล้วก็ทันสมัยในราคาไม่แพงนะครับถ้าเทียบกันแล้วตัวนี้ระบายอากาศได้ดีปกติแล้วบ้านใครที่ไม่ได้เปิดแอร์ตลอดเวลาตัวนี้ถือว่าแนะนำเลยครับเขาทำออกมาโปร่งเหมือนตั้งใจออกมาให้ระบายอากาศได้ดีนะครับยืนยันว่าคุ้มจริงๆนะครับเอาสินค้ามาชมประมาณนี้ท่านใดมีคำถามสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เดี๋ยวผมจะทดสอบเพิ่มเติมแล้วว่าอธิบายให้ฟังนะครับการใช้งานก็มีเท่านี้การตั้งค่าก็ตามอธิบายไปนะครับใช้งานง่ายเริ่มต้นง่ายออโต้ซะเยอะนะครับก็ตามข้อมูลด้านหลังส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่าต้องการเอามาโดยที่ไม่ต้องตั้งค่าเองเราซื้อมาแล้วก็เชื่อมต่อสายแลนกับเราเตอร์บ้านแล้วก็ใช้ข้อมูลด้านหลังตรงนี้นะครับสามารถใช้งานได้เลยครบถ้วนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาสินค้าดีๆจาก Huawei มารีวิวชมนะครับไม่ร้อนนะไม่ร้อนทั้งอะแดปเตอร์แล้วก็ไม่ร้อนทั้งตัวเครื่องนะครับใช้งานได้ดียืนยันครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ